นับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับลินดี้หรือว่าเราจะทะเลาะกันหากกูชนะจะมีรางวัลแม่บ้านส่วนตัวของหวยอี้ลิลลี่ลิลลี่จะไม่เถียงกับคุณนายนายหญิงคุณพูดถูกเสมอฉันรู้สึกเหมือนกับสุนัขจัดเลี้ยงที่ได้รับการอบรมโดยขุนดางเพราะเจ้าของของฉันกลับมาทุกวันโดยไม่มีอะไรต้องทำถ้าฉันทำตัวแบบนี้ต่อไปเพิ่งพาคนอื่นฉันจะกลายเป็นคนไร้ประโยชน์สัตว์เลี้ยงก็ดีเช่นกันหลายคนต้องการมาตะกูลินเพื่อสมัครดูแลสัตว์เลี้ยงและสิงโตหินที่ประตูในชาติก่อนหน้าฉันแม้ว่าเป็นคุณหนูสองของตระกูลซื้อแต่ฉันตกอยู่ในความยากจนเนื่องจากการปราบปรามจากเฮลบิเชอร์และสื่อเฟินเจียตอนนี้ใช้ชีวิตที่หรูหราโดยไม่ต้องทำงานทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจพี่น้องเรียนจบจากวิทยาลัยเป็ดมังกรแล้วได้เข้าร่วมสถานีตำรวจและองค์กรระหว่างประเทศลึกลับบางแห่งแต่ในชาติก่อนของฉันนอกจากความงามแล้วไม่มีอะไรอีกใช่แล้วทำไมฉันไม่เปิดบริษัทเอเจนซี่โมเดลได้บุกเข้าสู่วงการแฟชั่นและบันเทิงเอลิลี่รูปร่างของคุณช่างส่วนเปล่าถ้าคุณทำงานเป็นแม่บ้านให้ฉันเป็นตัวแทนของคุณแล้วเราจะเปล่งประกายในวงการแฟชั่นไปด้วยกันอะไรนะนั่นนะหญิงไอ้ฉันขอโทษฉันไม่สามารถให้บริการดังกล่าวได้สำหรับทุนเริ่มต้นฉันต้องเอาจากตระกูลสื่อเป็นหนี้ฉันกลับคืนมาก่อนคุณนายหญิงแกก็คุณมาที่นี่ปีเสี่ยวเฉินทำไมจู่ๆพี่ถึงแต่งงานล่ะฉันไปงานเลี้ยงแล้วกลับมาก็แวะแต่งงานด้วยผู้นำตระกูลหลินบังคับคุณหรือเปล่าพูดให้กับอธิบายที่สมบูรณ์แบบหน่อยอะไรนะอะไรนะมีตรงไหนผิดปกติเธอเป็นคนควรให้คำอธิบายที่สมบูรณ์แบบโรงเรียนของเธอโทรมาให้บอกจู่ๆเธอก็ไปเที่ยวรอบโลกโดยไม่พูดอะไรสักคำทำไมมีตัวหาฉันฉันกังวลมากนะอย่าโกรธนะพี่ผมแค่อยากส่งของขวัญแต่งงานที่ดีให้พี่แต่ไม่อยากใช้เงินจากตระกูลซื้อดังนั้นจึงไปยุโรปเพื่อเข้าร่วมเทศกาลดนตรีได้รับรางวัลชนะเลิศและถือรองเท้าที่คุณอดซื้อมาก่อนเขาแค่เพื่อสิ่งนี้เธอเป็นคนงูหรือเปล่าพี่หาเงินได้เธอเก็บเงินไว้ใช้เองก็พอโอ้ยพี่รีบลองก่อนสิในกระดาษที่ฉันออกไปประชุมผู้หญิงคนนี้พระที่จะปลอมผู้แจ็คเข้ามาในบ้านของเรา
ซ้ำหน้าที่จำมาช่วงนี้เธอหล่อขึ้นหรือเปล่าเห็นนะพี่ทำให้ผมมีความสุขและการมีความสุขช่วยเพิ่มรูปลักษณ์จริงๆสื่อไว้อีนี่ใครเนี่ยนี่คือผู้นำตระกูลลินตู้ในโลกนี้ไม่มีใครคู่ควรกับพี่สาวของฉันพี่ผมไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้พี่นี่คือน้องชายของเธอซือเจินเป็นน้องเขยของฉันไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามเราแต่งงานกันอย่างถูกกฎหมายแล้วสมเหตุสมผลและถูกกฎหมายจดทะเบียนสมรส